ใครชอบความหนาวนะมาที่นี่สะใจอุณหภูมิในห้องไม่มีลมพัดนะ19ถ้ามีลมพัดด้วยความรู้สึกเราจะยิ่งหนาวแล้วเราเสียความร้อนอย่างรวดเร็วปีหนึ่งผ่านเร็วนะแป๊บเดียวหมดไปอีกปีหนึ่งแล้วอายุเฉลี่ยของเราประมาณ75 ปีคนยุคนี้ประมาณ30,000 วันปีหนึ่งนะแป๊บเดียวเราใกล้ความตายเข้าไปทุกขณะเวลาจะตายขึ้นมาอย่าให้เสียใจทีหลังยังไม่ได้ทำสิ่งที่ควรทำถ้าเราภาวนาตั้งอกตั้งใจนะเวลาจะตายนะมันไม่กลัวนะมันจะภูมิอกภูมิใจในตัวเองว่าเราใช้ชีวิตคุ้มค่าแล้วนี่บางคนชีวิตคุ้มค่าของเขาไม่เหมือนพวกเราได้ภาวนาได้ทำความดีนะชีวิตคุ้มค่าบางคนได้ลงกับโลกหรือว่าคุ้มค่าบางคนค่ำๆนะก็นั่งจิบไวน์นั่งอะไรเงี้ยให้รางวัลกับชีวิตรางวัลชีวิตอย่างนั้นก็ดีของเขาแต่ถ้าเป็นพวกเราคงไม่ดีเท่าไหร่หรอกศีลมันเสียเวลาศีลเราไม่ดีเวลาเราจะตายนะเราจะหาที่พึ่งเราก็จะนึกถึงจะขอพระเป็นที่พึ่งก็เข้าไม่ถึงพระนึกถึงศีลเอาเป็นที่พึ่งก็นึกไปแล้วก็เศร้าหมองอย่างถ้าเราถือศีลไว้ดีนะเราเกิดเรื่องขับขันป่วยหนักจะตายอะไรนะนึกถึงศีลว่าเรารักษามาได้ดีมันจะมีความอิ่มอกอิ่มใจเกิดขึ้นนี่จะไปสุคติหรือนึกถึงว่าตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่เนี่ยเราได้สงเคราะห์คนอื่นสงเคราะห์สัตว์อื่นทำทานทำมาสม่ำเสมอเวลาคิดถึงมันจะอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมาบุญเป็นชื่อของความสุขใจความสบายใจถ้าเราเคยนั่งสมาธิเดินจงกรมตอนจะตายเราเดินไม่ไหวแล้วนั่งก็ไม่ไหวแล้วเรานึกถึงว่าในเวลาที่เรายังเดินได้นั่งได้เราก็นั่งสมาธิเดินจงกรมอยู่ชีวิตเราไม่สูญเปล่าเกิดความอิ่มอกอิ่มใจหรือเราเคยหัดเจริญปัญญาเคยเห็นร่างกายไม่ใช่เราเห็นจิตใจไม่ใช่เราเวลาจะตายมีความรู้สึกสติระลึกลงในร่างกายจิตตั้งมั่นเป็นคนดูเห็นว่าร่างกายมันไม่ใช่ตัวเรามันไม่ใช่ของเราความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายเกิดขึ้นเราก็เห็นเองมันมาแล้วมันก็ไปมันไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยถ้าตอนเจ็บหนักนะเราเคยเจริญวิปัสสนามาแล้วตอนนั้นเราไปทำต่อเอาบางท่านถึงที่สุดแห่งทุกข์ในขณะนั้นเลยสมัยพุทธกาลก็มีเยอะนะทั้งนั้นที่เป็นคฤหัสถ์ก็มีเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็มีเป็นมหาอมาตย์ก็มีตอนมีชีวิตอยู่ก็ฟังธรรมรักษาศีลภาวนาอะไรอย่างเงี้ยพอจวนจะตายจริงๆนะสติปัญญามันแข็งแรงขึ้นมาอย่างพวกเราทุกวันฝึกทุกวันนะเรารู้สึกจิตใจเราไม่ค่อยมีแรงแต่ตอนจะตายเนี่ยจิตมันจะมีแรงอัตโนมัติขึ้นมาคล้ายๆวาระจวนตัวแล้วมันต้องสู้แล้ว
จิตมันจะเกิดกำลังขึ้นมาแล้วถ้าเราเคยเจริญวิปัสสนานะเราดูกายมันนอนอยู่ไม่ใช่ตัวเราของเราความรู้สึกทั้งหลายอย่างความรู้สึกเจ็บเกิดขึ้นเราก็เห็นแค่เป็นความรู้สึกไม่ใช่ตัวเราของเราความกระสับกระส่ายเกิดขึ้นในจิตเราก็เห็นแค่มันกระสับกระส่ายไม่ใช่เรากระสับกระส่ายเป็นแค่ความรู้สึกกระสับกระส่ายมันเกิดขึ้นไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยค่อยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปอาจจะได้โสดาสกทาคาอนาคาอะไรอย่างเงี้ยบางท่านถ้าบารมีแก่รอบท่านเห็นก็ทั้งจิตผู้รู้ตัวจิตที่เป็นประธานในธรรมทั้งปวงพระพุทธเจ้าท่านบอกนะจิตเป็นประธานในธรรมทั้งปวงงั้นท่านทรงเห็นตัวจิตไม่ใช่ตัวเราของเรานะมันก็ไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราแล้วที่สุดแห่งทุกข์มันก็อยู่ตรงที่วางจิตลงได้แล้วก็ตายลงตรงนั้นก็เป็นพระอรหันต์ชื่อชีวิตะสมาสีสีเป็นพระอรหันต์ชนิดหนึ่งเป็นพระอรหันต์สมาสีสีเป็นตอนที่กำลังตายอันนี้อยู่ที่เราเคยฝึกทุกวันต้องเคยฝึกไม่เคยทำทานก็ทำซะบ้างนะทำทานไม่ใช่ว่าจะต้องเสียเงินเสียทองอะไรเยอะหรอกนะทำทานหนึ่งเราเห็นคนเห็นสัตว์ลำบากอะไรนี่ช่วยได้ก็ช่วยให้หมาให้แมวอะไรนะให้ข้าวมันกินก็ได้บุญแล้วทำบุญกับสัตว์เดรัจฉานก็ได้บุญนะทำบุญกับมนุษย์ทุศีลก็ได้บุญทำบุญกับมนุษย์มีศีลก็ได้บุญแต่บุญมันซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆทำบุญกับพระอรหันต์อะไรอย่างเงี้ยพระอริยะก็ได้บุญทำบุญกับพระพุทธเจ้าได้บุญนะนี่เราไม่มีพระเจ้าทำบุญกับสงฆ์ทำสังฆทานทำอะไรเงี้ยเป็นบุญที่ใหญ่เป็นบุญใหญ่เวลาทำเราก็ตั้งใจเราทำเราจะใส่บาตรข้าว1 ทัพพีเนี่ยแหละเราอย่าคิดว่าเราใส่องค์นั้นองค์นี้เราคิดว่าเราขอถวายแด่สงฆ์นะเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าขอถวายอย่างนี้เราจะได้บุญสูงนะได้บุญเยอะเนี่ยถ้าเราทุกวันเราเคยใส่บาตรตอนเจ็บหนักจะตายนะนึกถึงเรื่องนี้นะก็จะอิ่มใจขึ้นมาไปสุคติได้อย่างตอนนี้โยมในหมู่บ้านก็มีอากงอาม่าอะไรพวกนี้อาม่าคงลุกไม่ขึ้นมาเข้ามาใส่บาตรทุกวันอะไรเกิดอะไรขึ้นนึกถึงก็เอาตัวรอดได้ดีที่สุดเลยก็คือภาวนาเห็นกายมันทำงานใจเป็นคนดูเห็นความรู้สึกนึกคิดมันทำงานใจเป็นคนดูเห็นจิตมันทำงานนะก็จิตนั่นแหละเป็นคนดูเช่นเดี๋ยวจิตก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวจิตก็เป็นผู้คิดเดี๋ยวจิตก็เป็นผู้รู้เดี๋ยวก็เป็นผู้เพ่งอะไรอย่างเงี้ยเฝ้ารู้ความเปลี่ยนแปลงของจิตตัวเองไปเวลาเจ็บหนักชวนตายก็ดูมันไปเลยนะถ้าบุญบารมีพอจิตอาจจะปล่อยวางจิตจิตปล่อยวางจิตก็คือไม่มีที่ไปแล้วเรียกว่าตายแล้วไม่ผุดไม่เกิดนะตายแล้วไม่ได้ผุดได้เกิดนะเราอย่าดูถูกความดีเล็กๆน้อยๆนะขอให้ทำให้สม่ำเสมอความดีที่ทำสม่ำเสมอนะมันจะเป็นอาจินกรรมฝ่ายดีอาจินกรรมฝ่ายดีเนี่ยมันจะให้ผลต่อจากครุกรรมฝ่ายดีนะอย่างถ้าเราเข้าฌานสมาบัติได้เนี่ยถือเป็นครุกรรมฝ่ายดีหรือเราบรรลุมรรคผลเนี่ยบุญบารมีจากการทำฌานทำมรรคผลอะไรนะเป็นบุญที่ใหญ่มากนะเวลาจะตายบุญอันนี้จะให้ผลก่อนเพราะงั้นอย่างพระอริยะเนี่ยเวลาจะตายนะยังไงก็ไปสุคติบุญรองลงมาจากตัว
กรรมที่มีกำลังมากนั่นเขาเรียกว่าอาจินกรรมกรรมที่ทำบ่อยๆมันมีทั้งฝ่ายชั่วฝ่ายดีนะคารุกรรมก็มีทั้งฝ่ายชั่วฝ่ายดีเราก็ทำฝ่ายดีไว้อาจินกรรมก็มีฝ่ายชั่วฝ่ายดีบางคนกินเหล้าเป็นอาจินอะไรเงี้ยรู้จักคำว่าอาจินไหมไม่ใช่อาเจียนนะอาจินนี่ถ้าเราสร้างความดีเป็นอาจินนะเวลานึกถึงแล้วมันอิ่มอกอิ่มใจแล้วเวลาเราสมมติเรายังไม่ทันจะตายเนี่ยเราเอามาใช้ประโยชน์ได้นะอย่างเราเคยทำทานเคยรักษาศีลเคยนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรเราทำของเรามาทุกวันเนี่ยเวลาเราจะลงมือปฏิบัตินะเรานึกถึงความดีที่เราได้ทำแล้วจิตมันจะสงบง่ายจะสงบง่ายอย่างนึกถึงเนี่ยวันนี้เราไปช่วยแมวนะแมวใครมาทำตกอยู่กลางถนนรถเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเราจอดรถขวางไว้เอาแมวออกมาได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวช่วยก็ต้องดูนะซุ่มซ่ามไปให้รถทับอีกยิ่งแย่ใหญ่เห็นคนตกน้ำโดดลงไปช่วยว่ายน้ำไม่เป็นอย่างนี้เรื่องไม่ฉลาดในการทำบุญนะทำด้วยโมหะทำด้วยความหลงผิดไม่ได้บุญหรอกมันบาปงั้นเราทำความดีนะสะสมไปเรื่อยๆเวลาเรานึกถึงสมาธิมันจะเกิดอัตโนมัติอย่างถ้าเราเคยถือศีลระหว่างเข้าพรรษานะตั้งใจแล้วเข้าพรรษานี้จะไม่กินเหล้าเข้าพรรษานี้จะไม่โกหกถือมัน2 ข้อนี้แหละแล้วรักษาไว้ได้ตอนออกพรรษามานะเราจะทำสมาธิเรานึกถึงโอ้ตลอดพรรษานี้นะเราไม่กินเหล้าเราไม่โกหกสมาธิมันจะเกิดอัตโนมัติเลยนะมันจะเกิดอัตโนมัติตรงที่เราทำบุญทำทานอะไรนะเรานึกถึงสมาธิเกิดเรียกว่าจาคานุสติตรงที่เรามีศีลเรานึกถึงเราสมาธิเกิดเรียกว่าศีลานุสติงั้นสมาธิไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรนักหนาหรอกนะถ้าสมาธิแค่คณิกาสมาธิพอที่จะใช้เดินปัญญาได้นะอาศัยการสร้างคุณงามความดีให้ต่อเนื่องแล้วเวลาเราระลึกถึงมันเกิดความอิ่มอกอิ่มใจขึ้นมาสมาธิมันก็เกิดนี่พอสมาธิเกิดแล้วเราก็ต้องฝึกตัวเองไม่ใช่สงบอยู่เฉยๆพยายามรู้สึกในร่างกายรู้สึกในจิตใจของตัวเองร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกคอยรู้สึกไปต่อไปอันเนี้ยเรียกว่าเรารู้กายรู้ใจด้วยสตินี่ถ้าเรารู้กายรู้ใจด้วยสติบ่อยๆจิตใจเราตั้งมั่นมีสมาธิขึ้นมาปัญญามันจะเกิดคือเราจะไม่ใช่แค่เห็นร่างกายเห็นจิตใจนะแต่มันจะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราของเราจิตใจก็ไม่ใช่ตัวเราของเราเห็นอย่างนี้นะเห็นไตรลักษณ์ถึงจะเป็นวิปัสสนาถ้าจิตขึ้นถึงวิปัสสนาแล้วเนี่ยมรรคผลไม่ไกลแล้วละถ้าทำวิปัสสนาไม่ได้เนี่ยมรรคผลนิพพานเนี่ยไกลแสนไกลอีกนานนักหนากี่ภพกี่ชาติไม่รู้แต่ถ้าเรามีจิตใจอยู่กับเนื้อกับตัวมีสมาธินะแม้จะเป็นคณิกาสมาธิก็ตามจิตใจอยู่กับตัวเองเวลาร่างกายเคลื่อนไหวมีสติรู้จิตใจเคลื่อนไหวมีสติรู้ถ้าประกอบด้วยจิตที่เป็นผู้รู้ผู้ดูมีสมาธิอยู่นะปัญญาจะเกิดมันจะเห็นความจริงร่างกายที่เคลื่อนไหวเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราจิตใจที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเป็นของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่ตัวเราเนี่ยมันจะเป็นปัญญาเกิดขึ้นก็มาถอดถอนความเห็นผิดว่ากายนี้ใจนี้เป็นตัวเราของเราพอถอนความเห็นผิดได้แล้วนะเวลาร่างกายจะแก่เราจะเห็นว่ารูปมันแก่ไม่ใช่เราแก่เวลามันเจ็บเราก็เห็นว่ารูปมันเจ็บไม่ใช่เราเจ็บเวลาจะตายรูปมันตายไม่ใช่เราตายไม่ได้เดือดร้อนจิตใจมีความผาสุกอยู่อย่างนั้นหรือ
ใจเราปกติถ้าไม่เคยฝึกกรรมฐานมันจะหิวหิวอารมณ์ตลอดเวลาอาการที่จิตมันหิวอารมณ์นั้นก็คือมันอยากเห็นรูปอย่างนี้อยากไม่เห็นรูปอย่างนี้อยากได้ยินเสียงอย่างนี้อยากไม่ได้ยินเสียงอย่างนี้อยากได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสอย่างนี้นะอยากได้กลิ่นอยากไม่ได้กลิ่นรสสัมผัสอย่างนี้เนี่ยใจมันจะมีความอยากมีความหิวตลอดเวลาหรืออยากได้สมาธิอยากสงบอยากดีนะอยากอย่างโน้นอยากอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยใจมันหิวเวลาใจหิวใจจะไปกินอะไรรู้ไหมเวลาเราหิวข้าวเราไปกินข้าวใช่ไหมกินอาหารใจมันจะไปกินอารมณ์ใจมันจะไปเสพอารมณ์อย่างต้องการฌานสมาบัติเนี้ยเราจะได้เสพอารมณ์ของฌานสมาบัติมีความสุขอยู่ในฌานสมาบัติเราต้องการกามคุณอารมณ์ต้องการรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะทั้งหลายเราเข้าได้เสพรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่พึงพอใจนะแหมมันอิ่มอกอิ่มใจใช่ไหมมันอิ่มได้นะใจมันหิวมันก็เสพอารมณ์ได้เสพอย่างใจแล้วมันก็อิ่มอกอิ่มใจนะแต่นี้ไม่ใช่อิ่มอกอิ่มใจแบบธรรมะนะถ้าสร้างความดีแล้วอิ่มอกอิ่มใจนะถึงจะใช้ได้นี่ถ้าตามใจกิเลสแล้วอิ่มอกอิ่มใจมันก็คนหลงโลกนั่นแหละมันก็หลงต่อไปยิ่งนานวันก็ยิ่งหลงมากขึ้นมากขึ้นอย่างบางคนนะผู้ชายบางคนนะตอนหนุ่มๆไม่เจ้าชู้นะพออายุเยอะขึ้นหน่อยนะเริ่มเจ้าชู้อะไรเงี้ยพอเริ่มเจ้าชู้สักรายหนึ่งต่อไปเนี่ยมันจะทำชั่วง่ายขึ้นจะเจ้าชู้เยอะเลยตอนแก่นะกระทั่งร่างกายเจ้าชู้ไม่ไหวนะใจมันยังอดเจ้าชู้ไม่ได้เลยเห็นสาวๆแล้วใจแหมสะเทือนนะหิวนะเนี่ยมันเคยเสพมันก็เสพติดคำว่าเสพติดนะกามคุณอารมณ์นะเป็นของเสพติดถ้าเราเพลิดเพลินในการดูหนังฟังเพลงเพลิดเพลินไปเรื่อยมันก็เสพติดนะเพลินอย่างโน้นเพลินอย่างนี้ก็เสพติดทางนั้นนะมันเป็นอาหารของใจใจได้กินอาหารที่ถูกใจซ้ำแล้วซ้ำอีกมันก็เสพติดอย่างเมื่อเช้าหลวงพ่อเดินตรวจแถวพระเนี่ยอากาศมันเย็นนะลมพัดพลิ้วเลยมันจะใช้คำว่าพัดพลิ้วมันก็น้อยไปนะที่นี่พัดอู้เลยนะพระบางองค์ท่านชอบมีความสุขนะมีความสุข อย่างนี้มันติดนะมันติดในอารมณ์คือลมหนาวใครติดลมหนาวบ้างยกมือซิมันยังไม่หนาวจริงถ้าหนาวจริงไม่เอาหรอกนะวิ่งหาผ้าห่มเลยมันติดเพราะว่ามันยังพอทนได้อะไรที่เป็นทุกข์ทนได้ทุกข์พอทนได้ก็ยังรู้สึกสุขได้อยู่ถ้าเราเห็นความจริงมันทุกข์ทนไม่ไหวนะไม่ใช่สุขละเคยได้ยินไหมสำนวนโบราณคำว่าทุกข์ทนได้ทุกข์ในระดับที่ทนได้อย่างเวลาพระกรรมฐานเจอกันเนี่ยเขาจะไม่ถามกันนะว่าท่านสบายดีหรือถ้าใครไปถามว่าท่านสบายดีหรือเนี่ยถือว่าไม่มีการศึกษาเขาจะถามกันว่าท่านทุกข์พอทนได้หรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ยังบอกก็ยังทนได้อยู่อะไรเงี้ยหรือทนไม่ไหวแล้วจะละสังขารแล้วอะไรเงี้ยเพราะไม่ได้เห็นว่ามันสุขแต่ของเรามันเพลินเราเสพอารมณ์ไปแล้วเราก็เพลินกับอารมณ์นั้นไปเสพแล้วก็เพลิดเพลินสุดท้ายก็เสพติดพออากาศไม่เย็นหน่อยเดียวหงุดหงิดละเพราะมันเคยติดความเย็นความเสพติดของใจยิ่งกว่าความเสพติดทางร่างกายอีกนะอย่างติดยาเสพติดเนี่ยมันก็ติดชาติเดียวเสพติดทางใจเนี่ยมันติดนับพบนับชาติไม่ถ้วนเลยกว่าจะแก้ได้งั้นเราอย่าละเลยเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์มันเสพอารมณ์นะก็มันกระทบอารมณ์ก่อนแล้วจิตมันเสพอารมณ์
มันยินดีมันยินร้ายในอารมณ์นั้นให้มีสติรู้ทันไว้นะเราจะได้ไม่ติดอารมณ์ใจมันมีความอยากเกิดขึ้นแล้วก็ใจมันหิวมันก็เที่ยวแสวงหาอารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจพอมันได้อารมณ์ที่เพลิดเพลินพอใจนะมันก็เสพไปด้วยความเมามันด้วยความลืมเนื้อลืมตัวแล้วมันก็สะสมตะกอนอนุสัยความเคยชินที่จะเสพไอ้ตัวเนี้ยชอบเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีกอย่างนั้นนะกว่าจะล้างตะกอนในใจเราได้เป็นงานที่ยากลำบากไม่ใช่น้อยเลยแต่งานสะสมเนี่ยไม่ยากหรอกอย่างเราสะสมความขี้เกียจยากไหมนะอากาศเย็นเมื่อไหร่นอนเมื่อนั้นอย่างเงี้ยนะไม่เห็นยากเลยหมามันก็ทำได้นะหมาแมวเวลาหนาวสังเกตไหมไปนอนมันประหยัดพลังงานของเราหนาวแล้วก็อยากหนาวกว่านี้อีกจะขึ้นยอดดอยไปดูแม่คะนิ้งไปดูหิมะอะไรเงี้ยหลวงพ่อเคยเจอคนไทยนะไปอยู่ญี่ปุ่นยังกลายเป็นคนญี่ปุ่นไปแล้วเขาทำหน้าที่ทำงานด้านทัวร์เวลาคนไทยไปนะก็ชอบให้ในคนนี้เป็นไกด์พาเที่ยวเขาบอกว่าคนไทยนะถ้าไปช่วงหนาวเนี่ยอยากเล่นหิมะในขณะที่คนพื้นถิ่นเนี่ยหนีไปหมดแล้วคนไทยยิ่งหนาวยิ่งชอบนะหิมะอยากให้หิมะตกนะวันตกเข้าวันแรกนะดีดาดีดาวันที่สองเริ่มจืดๆวันที่สามหงอยเลยนะมันชักมาทำไมว่ามาแล้วก็อยู่แต่ในห้องไปไหนก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเนี่ยเสพแล้วไม่ติดนะเพราะมันรุนแรงมันทุกข์แต่ถ้าเราชอบนะโอ้ชอบหนาวเสพแล้วมันติดเสพติดนะมีโทษนะโทษเพราะว่าเวลาเราจะภาวนาให้ได้มรรคผลนิพพานนะใจมันต้องเป็นอิสระใจไม่ติดอะไรถ้ายังเสพแล้วก็ติดอยู่มันยังไม่ได้มรรคผลง่ายหรอกลำบากงั้นอย่าประมาทการเสพอารมณ์เล็กๆน้อยๆซึ่งดูแล้วไม่ได้ผิดศีลนะอย่างลมพัดเย็นๆแล้วเราชอบเงี้ยผิดศีลไหมไม่ผิดศีลไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ขโมยลมของใครมาไม่ได้เป็นชู้กับลมนะมีนะเป็นชู้กับลมเป็นเมียลมชื่ออะไรรู้จักไหมชื่อนางสวาหะเป็นแม่หนุมานหนุมานเลยเป็นลูกลมลูกพระพายมันก็นิยายอ่ะไม่ได้มีจริงนั้นนี่เราเนี่ยเวลาตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์แล้วเนี่ยยินดีพอใจให้รู้ทันไม่ยินดีไม่พอใจให้รู้ทันนะถ้ายินดีพอใจรู้ไม่ทันนะเราจะมีราคะเพิ่มขึ้นถ้าไม่ชอบไม่ยินดีไม่พอใจเกิดขึ้นไม่รู้ทันนะมันก็สะสมโทสะขึ้นนะต่อไปเราไปสู้กับกิเลสเยอะแยะเลยกิเลสมันมีกำลังแต่ถ้าเราเริ่มต้นนะเราพยายามฝึกตัวเองไม่หลงไปกับอารมณ์ไม่หิวอยู่กับอารมณ์นะบางคนก็หิวนะหิวอารมณ์อยากโน้นอยากนี่อะไรไปเรื่อยๆมีมือถือยี่ห้อนี้แล้วรุ่นใหม่ออกก็อยากซื้ออีกอะไรเงี้ยนะมีกล้องแบบนี้ก็อยากเปลี่ยนอะไรเงี้ยมีบางคนมาบอกเนี่ยมือถือมีกล้องอันเดียวของคนอื่นเขามี3 อันละนะอยากซื้ออะไรเงี้ยไม่ให้รู้ไปให้รู้ของเราไปถ้าซื้อเราก็เสพไปเรื่อยๆก็เป็นทาสไปเรื่อยๆสรุปนั้นง่ายๆรู้ทันใจของตัวเองไปเรื่อยๆตาเห็นรูปจิตเรายินดียินร้ายรู้ทันหูได้ยินเสียงจิตยินดียินร้ายรู้ทันอย่างนี้มีเสียงไก่นะถ้ามันร้องตัว2 ตัวนะยังพอฟังนะถ้ามันร้องพร้อมๆกันประสานเสียงเนี่ยนะสติแตกเลยนะเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นเลยไก่ที่นี่ไม่กลัวคนแต่พอมันข้ามรั้วออกไปนี่นะปิดปากเงียบทุกตัวเลยนะไม่ร้องเลยนะ
พอร้องเมื่อไหร่มัจจุราชจะมาหามันอยู่ในนี้มันร้องสบายนี้เราได้ยินเสียงไก่ตัวสองตัวนะฟังแล้วเพราะเพลินชอบแล้วดูว่าไม่มีโทษอะไรนะแต่มีวันไหนไม่ได้ยินแล้วก็หงุดหงิดนะคนมันเคยได้ยินหรือเคยโมโหได้ยินไก่ร้องแล้วโมโหเวลาจะตายมันก็เกิดนิมิตได้ยินเสียงไก่มาร้องในโรงพยาบาลไม่มีไก่อะมันได้ยินได้เมื่อก่อนหลวงพ่อเคยเจอคนคนหนึ่งนะอายุเยอะกว่าหลวงพ่อเยอะเลยเขาเห็นมดไม่ได้ถ้าเห็นมดดำต้องมดดำด้วยนะมดแดงก็ไม่เอาถ้าเห็นมดดำเดินเข้าแถวเนี่ยเดินที่เสาเนี่ยก็จะบี้ตั้งแต่หัวแถวยันท้ายแถวเลยบี้ด้วยความสะใจนะแล้วเจอมดทีไรต้องฆ่ามดทุกทีเลยแบบเนี้ยทั้งที่มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเองเลยนะมันไม่ได้มาขึ้นบ้านตัวเองด้วยไปเห็นที่อื่นก็จัดการรู้สึกสะใจนี่เสพติดนะเสพติดวิญญาณของฆาตกรนะฆ่าไปแล้วก็มีความสุขนะมันเสพติดการฆ่าไปแล้วนั่นน่ะตอนป่วยไม่สบายไปอยู่โรงพยาบาลลูกเต้าก็มีเงินนะอยู่โรงพยาบาลนอนอยู่ก็โวยวายนะบอกคนที่ไปเยี่ยมบอกพยาบาลนะมดมาเห็นมดดำขึ้นเตียงตัวเองนะคนเขาก็ดูไม่มีมดสักตัวหรอกนะแต่มันเห็นเนี่ยอกุศลมันเริ่มให้ผลแล้วทุกวันเคยฆ่าไก่กินเหล้าแล้วก็ให้ลูกน้องเชือดคอไก่ทุกวันก็กินเหล้าทุกวันนะก็เลยฆ่าไก่ทุกวันวันละตัวเลี้ยงไว้เองไม่ได้ไปฆ่าของคนอื่นหรอกไม่ได้ขโมยแล้วตอนแกใกล้จะตายนะแกก็เกิดนิมิตก็ตัวแกวิ่งไหลไปในอุโมงค์อันหนึ่งปลายทางที่เห็นแสงสว่างเห็นไก่อยู่ตัวหนึ่งนะนี่เพิ่นมีครูบาอาจารย์ที่ท่านมีอภิญญาท่านแผ่เมตตาเขาก็ได้สติขึ้นมากลับออกมาก็มาเล่าเนี่ยเห็นไก่ไม่ได้รู้ว่าตัวเองผิดนะแค่เล่าเฉยๆว่าเมื่อกี้ฝันเห็นไก่อะไรเงี้ยความจริงจะไปเกิดเป็นไก่แล้วล่ะต้องไปให้เขาเชือดแล้วเชือดอีกนับไม่ถ้วนแต่หนีไม่พ้นหรอกนะหนีก็ได้ชั่วคราวกรรมชั่วอย่าทำกรรมดีทำไปเรื่อยๆมีโอกาสทำก็ทำไปแต่ไม่เสพติดบางคนเสพติดกรรมดีนะก็มีดีเหมือนกันเช่นทุกวันต้องใส่บาตรวันนี้ท้องเสียออกจากบ้านมาช้าไป5 นาทีพระไปหมดละหงุดหงิดไปด่าคนที่ทำข้าวให้กินอาหารไม่สะอาดทำให้ท้องเสียทำให้ไม่ได้ใส่บาตรอะไรเงี้ยผ่านไปหลายเรื่องนี่เสพติดบุญนะเคยทำแล้วไม่ได้ทำก็หงุดหงิดนะเคยนั่งสมาธิทุกวันเลยวันนี้มีแขกมาบ้านไม่ยอมกลับสักทีในใจเราก็นั่งนึกเมื่อไหร่มึงจะกลับสักทีเมื่อไหร่มึงจะกลับสักทีนะแล้วก็แต่หน้าเราก็ต้องยิ้มไปยิ้มมาเห็นไหมยิ้มนะในใจเมื่อไหร่มึงจะไปวะนะใครเคยเป็นไหมยกมือซิพวกหน้ากับใจไม่ตรงกันนะเป็นนะทำไมอ่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาที่จะต้องดูซีรีส์นี่มันติดอ่ะเห็นไหมแขกมันก็ไม่ไปรำคาญมันเดี๋ยวดูจนสว่างยังไม่จบนะมันเสพติดมึงอยากทำใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้อย่างใจมันก็หงุดหงิดงั้นเสพติดนะไม่ว่าเสพติดบุญหรือเสพติดบาปไม่ดีทั้งนั้นแหละเสพติดอะไรก็ไม่ดีเคยเดินจงกรมแขกมาบ้านเลยไม่ได้เดินก็หงุดหงิดผ่านด่าลูกด่าเมียอะไรอย่างนั้นก็ใช้ไม่ได้งั้นเราไปสังเกตใจของเราไว้ให้ดีตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบอารมณ์คือกระทบรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะก็คือความสัมผัสทางร่างกายเช่นความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรพวกนี้ก้อนหินมากระทบร่างกายไม่แข็งรู้สึกแมวนุ่มๆมาสีไปสีมาเนี่ยรู้สึกนุ่มเนี่ยโผฏฐัพพะสิ่งที่กระทบกายหรือว่าความร้อนความเย็นนะกระทบกายเนี่ยพอตาหูจมูกลิ้นกายกระทบอารมณ์แล้วใจคิด
หรือใจคิดนะอยู่ดีๆก็คิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้คิดอดีตคิดอนาคตไปแล้วใจเราก็หลงตามอารมณ์หลงตามอารมณ์ไปทางตาก็เลยไปเสพอารมณ์ทางตาหลงไปดูรูปไปฟังเสียงนะก็ไปเสพอารมณ์ทางหูหลงไปดมกลิ่นก็ไปเสพอารมณ์ทางจมูกหลงไปกินโน้นกินนี่นะเราเพลิดเพลินหลงในรสนะเพลิดเพลินเสพอารมณ์เสพความสุขในรสทางอาหารหลงไปทางใจคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้เป็นสุขบ้างเป็นทุกข์บ้างฮิตเตอร์ตัวนี้ดีจริงหลวงพ่อเกือบจะเป็นพระแดดเดียวแล้วพอสังเกตได้ไหมจิตที่เสพอารมณ์มันหิวตรงที่หิวคือมันอยากนั่นแหละมันอยากดูรูปอยากฟังเสียงอยากได้กลิ่นอยากได้รสอยากได้สัมผัสทางร่างกายอยากได้อารมณ์ทางใจที่คิดนึกทางใจเนี่ยถ้าไม่มีความอยากเหล่านี้เกิดขึ้นนะให้มีสติรู้ทันไว้อยากได้อารมณ์นั้นมาอยากให้อารมณ์นี้หายไปนะนี่คือการเสพทั้งหมดละเสพแบบ positive กับเสพแบบ negative นะอยากได้มาอยากผลักมันออกไปก็คือใจมันติดอารมณ์อะถ้าใจไม่ติดอารมณ์นะมันก็ไม่ดึงอันนี้ไม่ผลักอันนี้ใจเป็นกลางกับทุกอารมณ์นะเนี่ยกรรมฐานที่ไม่ยากคนในเมืองก็ทำได้อ่านใจตัวเองไปใจมันหิวอยากดูรูปอยากดูรูปไม่อยากดูรูปอยากฟังเสียงไม่อยากฟังเสียงอยากได้กลิ่นไม่อยากได้กลิ่นอยากได้รสไม่อยากได้รสอยากได้สัมผัสไม่อยากได้สัมผัสอยากคิดนึกเรื่องนี้ไม่อยากคิดนึกเรื่องนี้คอยรู้ทันใจที่มันอยากใจที่มันไม่อยากบ่อยๆนี่คือกรรมฐานนะถ้ากรรมฐานตัวนี้ภาวนาไปเรื่อยๆนะทำที่สุดของทุกข์ได้นะวันหนึ่งสิ้นอยากสภาวะที่สิ้นความอยากก็คือนิพพานนั่นเองนิพพานคือสภาวะที่สิ้นอยากวิราคะถ้าใจเรายังอยากอยู่นะกระทั่งอยากดีคืออยากปฏิบัตินะก็ยังไม่นิพพานหรอกยังไม่ได้มรรคผลหรอกถ้าภาวนาไปโดยไม่หวังผลไม่หวังว่าจะต้องได้เมื่อนั้นจะต้องได้เมื่อนี้แล้วมันไม่ได้เมื่อก่อนมีพี่คนหนึ่งรู้จักกับหลวงพ่อก็ได้ยินว่าหลวงพ่อภาวนาไม่กี่เดือนหรอกนะก็ประกาศเลยเขาจะทำให้ได้ใน3 เดือนเคยได้ยินว่าหลวงพ่อภาวนามีสมาธิขึ้นมาใน7 เดือนอะไรเงี้ยเขาบอกเขาจะทำให้ได้3 เดือนแต่ตอนนี้ผ่านมา30 ปีแล้ว30 กว่าปีแล้วใจที่อยากไม่มีทางนะเพราะใจมันหิวไม่เห็นใจมันหิวใจมันก็ดิ้นไปจิตที่คุ้นเคยกับความหิวคือจิตของเปรตนะจิตของเปรตหิวแล้วถ้าหงุดหงิดไปหมดเลยก็เป็นเสร็จจิตของอสุรกายไปเจออะไรก็หงุดหงิดไปไม่ชอบไปหมดเลยนั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีกูดีอยู่คนเดียวเซลล์จัดอะไรเงี้ยนี่พวกอสุรกายงั้นสัตว์พวกนี้ไม่ต้องไปดูที่อื่นนะดูในตัวเองนะเจอบางทีก็ขี้เกียจขี้คลานอยากนอนไม่ยอมเลิกอยากนอนไม่ยอมลุกขึ้นมานั่นจิตของสัตว์เดรัจฉานจิตที่มีโมหะหล่อเลี้ยงเพลินหลับเพลินไปเรื่อยๆนั่นจิตมีความโลภครอบงำอยู่เรื่อยๆนั่นก็จิตเปรตจิตหงุดหงิดนะแล้วก็เซลล์จัดในพวกนี้จิตอสุรกายเนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูไปถ้าจิตจมอยู่ในกองทุกข์ก็เป็นจิตของสัตว์นรกเวียนอยู่อย่างนี้ยากไหมคอยรู้ทันใจมีความอยากขึ้นมารู้ทันยากไหมไปหัดแล้วมันไม่ยาก
ถ้าไม่หัดก็ยากละเพราะดูไม่เป็นหัดมันจะยากอะไรภาวนาไปสักพักหนึ่งก็เห็นนะเดี๋ยวมันก็อยากเนี่ยได้ยินเสียงไก่พอได้ยินเสียงไก่บางคนก็เกิดความอยากดูหน้ามันหน่อยสิเสียงมันดังดีนะหน้าตามเป็นไงบางคนอยากลึกซึ้งไปงั้นไอ้ตัวนี้รสชาติจะเป็นยังไงนะจะปิ้งดีหรือย่างดีหรือต้มดีนะอยากไม่เหมือนกันนะเสียงอันเดียวกันนะแต่คนอยากต่างกันในตามพื้นของจิตอย่างจิตชอบกินอ่ะได้ยินไก่ร้องเนี่ยโอ้ตัวเนี้ยถ้ามาเชือดคอทำกินสดๆนี่นะเนื้อต้องหวานนะต้องอย่างนี้นะจะได้ดูเป็นปอบไปฝึกเอาไปฝึกอ่านใจตัวเองเอานะแล้วก็การภาวนาเนี่ยอย่าไปเชื่อคนอื่นมากนักดูของจริงในตัวเองอย่าไปต้องเที่ยวถามคนโน้นคนนี้ให้เขาพยากรณ์จิตของเราจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ใช้ไม่ได้หรอกบางคนนะแอบแฝงเข้ามาในวัดนะแอบมาซุ่มอยู่มาโชว์อิทธิฤทธิ์คนนี้จิตเป็นอย่างนี้คนนี้จิตเป็นอย่างนี้ตายไปคนหนึ่งแล้วก็ยังเหลืออยู่อีกพวกนี้ถ้าหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อก็ไล่ไม่ให้มาหลอกลวงคนที่นี่ลูกศิษย์หลวงพ่อไม่ใช่คนที่ต้องพึ่งคนอื่นนะพึ่งความเพียรของตัวเองอาศัยฟังธรรมที่หลวงพ่อบอกนะที่ครูบาอาจารย์ถ่ายทอดสืบทอดกันมาแล้วลงมือดูของจริงของเราถึงจะรู้ความจริงไม่ต้องไปให้คนอื่นเขาพยากรณ์เราหรอกเนี่ยอีกนิดนึงจะได้โสดาแล้วไอ้คนพยากรณ์ยังไม่ได้เลยนะจะพยากรณ์คนอื่นได้ไงและอีกอย่างนะพระอริยะที่ท่านรู้ว่าคนไหนจะได้อะไรเมื่อไหร่เนี่ยไม่ได้มีเยอะนะไม่ใช่ทุกองค์รู้นะน้อยองค์ที่จะรู้เป็นพวกที่ได้อนาคตังสยานจริงๆมีน้อยนอกนั้นก็มั่วเอาพูดเอาให้เขาสบายใจเขาจะได้นับถือบ้างเขาจะได้ให้เงินบ้างอะไรเงี้ยต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้ชาวพุทธอย่างงมงายความงมงายกับความเป็นพุทธะเนี่ยเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันนะพุทธะว่าผู้รู้ไม่ใช่ผู้งมงายต้องค่อยๆฝึกตัวเองอะไรที่งมงายก็มีเชื่อมันต้องใช้เหตุใช้ผลในการดำรงชีวิตไอน์สไตน์ถึงบอกศาสนาพุทธเป็นศาสนาเดียวที่เข้ากับวิทยาศาสตร์ได้เพราะวิทยาศาสตร์ไม่งมงายมีเหตุมีผลพิสูจน์เราก็พยายามฝึกของเรานะอ่านจิตอ่านใจของตัวเองไปส่งกันบ้านหมายเลข11ครับลุกขึ้นยืนด้วยครับหมายเลข11ครับผมที่ปฏิบัติอยู่ทำถูกหรือเปล่าครับควรปฏิบัติเพิ่มเติมอะไรบ้างครับแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นไหมล่ะปฏิบัติแล้วกิเลสเกิดขึ้นรู้ทันไวขึ้นไหมกิเลสเกิดขึ้นเรารู้ทันแล้วมันดับลงเร็วไหมนะกุศลที่ยังไม่เกิดอย่างสตินะนานๆเกิดทีแล้วต่อมาเกิดทีขึ้นเกิดบ่อยขึ้นไหมเราจะวัดว่าที่เราภาวนาดีไม่ดีถูกไม่ถูกวัดตรงนี้กุศลที่มีอยู่ดับไปไหมกุศลที่ยังไม่มีก็ไม่เกิดขึ้นกุศลที่ยังไม่เกิดก็เกิดขึ้นกุศลที่เกิดแล้วก็เจริญขึ้นนี่เราวัดของเราอย่างนี้ไปไม่ใช่ต้องถามใครหรอกดูออกเปล่าว่าจิตเราเปลี่ยนไปนะเปลี่ยนไปก็ดีแล้วถูกแล้วไปทำต่อไปดีคนต่อไปหมายเลข21ครับฝึกทำกรรมฐานรู้ทันจิตที่ไหลเวลาที่จิตมีความตั้งมั่นจะเห็นจิตและอารมณ์เกิดดับบังคับไม่ได้ขอโอกาสหลวงพ่อชี้แนะการปฏิบัติด้วยค่ะฝึกให้มันมากๆนะทำไปทุกวันเดี๋ยวมันก็พัฒนาขึ้นเองแหละอย่างตอนนี้ก็เห็นไหมเราก็ไม่เหมือนแต่ก่อนละเราก็มีพัฒนาการขึ้นมาคอยรู้คอยดูไปดีแล้วถูกแล้วแต่
แต่สังเกตนะขณะนี้จิตตั้งมั่นจริงหรือเปล่าจิตถึงฐานจริงหรือเปล่าดูออกไหมหรือดูไม่ออกดูไม่ออกก็บอกนะดูไม่ออกใช่ไหมขณะนี้จิตมันมีน้ำหนักขึ้นมารู้ไหมเนี่ยดูอย่างนี้ก็ได้มันหนักมันเบามันอะไรเงี้ยนะแต่ไม่ใช่แปลว่าหนักแล้วไม่ดีเบาแล้วดีนะรู้อย่างที่มันเป็นถึงจะดีสงสัยรู้ไหมสงสัยก็รู้ว่าสงสัยจิตหนักรู้ว่าหนักจิตเบารู้ว่าเบาเฝ้ารู้เฝ้าดูไปเรื่อยสุดท้ายมันจะเห็นนะจิตจะหนักหรือจะเบาสั่งมันไม่ได้หรอกจิตมันเป็นไปเองจิตหนักก็ไม่เที่ยงจิตเบาก็ไม่เที่ยงจิตหลงคิดก็ไม่เที่ยงไม่มีจิตชนิดไหนที่เที่ยงอย่างตอนนี้จิตไหลไปคิดดูออกไหมฝึกรู้ฝึกดูไปนะจะเห็นนะจิตทุกอย่างนะไม่เที่ยงหรอกเกิดแล้วดับตลอดเฝ้ารู้เฝ้าดูไปพอเรารู้ถูกเข้าใจถูกแล้วพอเรารู้ถูกแล้วเนี่ยใจมันจะตั้งมั่นขึ้นเองโดยที่เราไม่ได้เจตนาบังคับถ้าเรารู้สภาวะที่จิตไหลไปแล้วเรารู้จิตจะตั้งมั่นขึ้นเองโดยไม่ต้องบังคับอย่างตอนนี้จิตไหลไปคิดทราบไหมเนี่ยฝึกอย่างนี้นะพุทโธพุทโธไปก็ได้แล้วพอจิตไหลไปคิดแล้วรู้ทันฝึกให้ชำนาญเลยประเภทพุทโธพุทโธจิตไหลไปคิดแล้วรู้ไหลไปคิดแล้วรู้ต่อไปพอไหลปุ๊บรู้ปั๊บเลยอย่างนั้นแหละสติเราดีสมาธิเราก็เกิดแล้วต่อไปก็จะมีปัญญาเห็นเลยจิตมันไหลไม่เที่ยงจิตมันตั้งมั่นก็ไม่เที่ยงจิตอย่างนั้นก็ไม่เที่ยงนี้ก็ไม่เที่ยงเห็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแหละไปฝึกเอานะหมายเลข42ครับกราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะภาวนาโดยใช้พุทโธกับลมหายใจในรูปแบบและชีวิตประจำวันส่งการบ้านครั้งที่2รอบ3 เดือนรู้หลงมากขึ้นยังฟุ้งซ่านอยู่ขอเมตตาหลวงพ่อแนะนำในการปฏิบัติต่อไปเจ้าค่ะภาวนาก็ดีขึ้นแล้วนะแต่ยังเพ่งอยู่ก็รู้ว่าเพ่งมันจะแน่นๆนะรู้หลงรู้หลงรู้หลงรู้ไม่ใช่รู้หลงนะหลงรู้หลงรู้ไปเรื่อยๆหลงแล้วก็รู้หลงแล้วก็รู้ไปใจมันจะอยู่กับเนื้อกับตัวได้มากขึ้นสติมันก็จะเกิดเร็วขึ้นนะแล้วก็ไปดูตัวกูเก่งด้วยกูเก่งกูเก่งโผล่ขึ้นมาก็รู้ทันมันนะเนี่ยค่อยๆฝึกไปเรามีกิเลสตัวไหนเด่นขึ้นมาเราก็คอยรู้มันไว้นะดีแล้วล่ะที่ฝึกนะใช้ได้คนต่อไปหมายเลข56ครับ2 ปีที่แล้วหลวงพ่อให้ไปฝึกสติให้มากช่วงแรกดูตามปกติเห็นความอยากแต่ช่วงหลังไม่นานเริ่มพยายามเพิ่มฝึกสติตอนในรูปแบบเพราะรู้สึกว่าในชีวิตประจำวันยังไม่ค่อยมีสติกลายเป็นจงใจและเครียดคำถามคือตอนนี้กลับมาภาวนาตามปกติแต่สงสัยว่าโทสะและความน่าเกลียดของตัวเราที่เห็นเพิ่มขึ้นและเวลารู้สึกตัวเหมือนมีสติแต่มีคำพูดอยู่ในใจปนยังถูกต้องหรือไม่กราบขอหลวงพ่อเมตตาชี้แนะเพื่อทำอยู่ในทางต่อไปค่ะถูกแล้วล่ะกว่ามันจะเลิกพูดได้หลายปีนะกว่าจะเลิกพูดนานทีแรกใหม่ๆก็พูดทั้งนั้นพูดทั้งวันทั้งคืนอ่ะห้ามมันไม่ได้หรอกอย่าไปห้ามมันมีสภาวะอะไรเกิดขึ้นก็รู้สภาวะอะไรเกิดขึ้นก็รู้ไปนะรู้ไปด้วยใจสบายใจปกติหมายเลข58ครับเดี๋ยวก่อนหลวงพ่อยังตรวจกันบ้านอยู่แป๊บหนึ่งดูออกไหมจิตมันไหลไปไหลมาเนี่ยมันฉลับซ้ายฉลับขวานะมันสายไปสายมาก็รู้ทันมันนะคอยรู้บ่อยๆแล้วถ้ามันหลงไปในความคิดมันรู้เรื่องที่คิดแต่มันลืมกายลืมใจแสดงว่าเราขาดสติแล้วยกเว้นตอนทำงานต้องคิดนะถ้าไม่ใช่ทำเวลาที่ทำงานที่ต้องใช้ความคิดนะคอยรู้กายคอยรู้ใจร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกใจไหลไปรู้สึกฝึกอย่างนี้เรื่อยๆไปนะแล้วมันจะดีขึ้นคนต่อไปหมายเลข58ครับตอนนี้ผมปฏิบัติมาสักพักหนึ่งแล้วมีกิเลสแรงมาก
ทำให้รู้สึกว่าต้องฝืนปฏิบัติมาก รู้สึกทรมานและท้อมากครับและอยากทราบว่าที่ปฏิบัติมาพอจะถูกทางไหมครับถูกสิเราเห็นกิเลสแล้วก็ใช้ได้ละแต่อย่าไปเกลียดกิเลสก็แล้วกันถ้าเกลียดกิเลสก็คือเกิดกิเลสอีกตัวหนึ่งเกิดโทสะซ้อนลงไปเกลียดกิเลสตัวเก่าฝึกเรื่อยๆนะแล้วก็หัดทีแรกมันก็อึดอัดเป็นทุกคนแหละพอใจมันชำนิชำนาญในการปฏิบัติมันก็เพ่งลดลงมันก็อึดอัดน้อยลงแรกๆก็ลำบากทุกคนนะไม่มีใครอยู่ๆก็สบายหรอกหัดแรกๆก็ลำบากแต่อาศัยความอดทนค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปค่อยๆสังเกตไปว่าทำไมมันแน่นมากว่าอะไรเงี้ยค่อยดูไปเรื่อยๆวันหนึ่งก็สรุปได้โอ้อยากมากก็แน่นมากนะถ้าไม่อยากก็ไม่แน่นก็ค่อยฉลาดขึ้นมามันก็เพ่งน้อยลงน้อยลงใจมันก็จะเป็นอิสระมากขึ้นที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะฝึกอยู่ได้ดีเชียวละคอยรู้ความเปลี่ยนแปลงของมันไปแล้วถ้ามันเกิดยินดียินร้ายเกิดชอบเกิดไม่ชอบให้รู้ทันไหมนะดีฝึกอีกหมายเลข66ครับส่งกันบ้านในรอบปีครับปฏิบัติเป็นระเบียบมากขึ้นรู้สึกตัวในชีวิตประจำวันมากขึ้นถูกเวลาปฏิบัติในรูปแบบบังคับน้อยลงครับถูกอยากทราบว่ามีข้อบกพร่องหรือเข้าใจผิดตรงไหนที่ควรแก้ไขหรือไม่ครับเข้าใจถูกแล้วก็อยู่ที่ชั่วโมงบินแล้วล่ะทำไปเรื่อยแต่อย่าย่อหย่อนนะบางทีพอมันเบาๆลงไปมันเลยขี้เกียจก็มีก็ระวัดระวังขยันภาวนาไปทุกวันเราก็จะพัฒนาเป็นลำดับไปพัฒนาขึ้นมาเยอะแล้วล่ะแต่จิตยังไม่ค่อยมีแรงจิตยังไม่ค่อยมีกำลังงั้นถึงเวลาไหว้พระสวดมนต์หายใจเข้าพูดออกโทอะไรก็ทำไปแรกแน่นบ้างก็ช่างมันอีกหน่อยก็เลิกแน่นจิตใจมีเรี่ยวมีแรงมากขึ้นจิตไม่ค่อยมีแรงดูออกไหมตัวเนี้ยจิตยังไม่มีแรงนะถ้าจิตไม่มีแรงแล้วก็เพิ่มแรงให้จิตด้วยการทำสมถะใช้กรรมฐานอะไรก็ได้ฝึกไปให้จิตมันได้พักอยู่ในอารมณ์มันเดียวพักไปมันก็มีแรงขึ้นมาพอมันมีแรงเราก็เดินปัญญาต่อตอนนี้จิตยังมีแรงไม่พอนะให้ฝึกอีกดีแล้วล่ะในขั้นเจริญปัญญาไม่มีปัญหาหรอกจิตมันเจริญปัญญาเก่งแต่สมาธิไม่พอสงสัยก็รู้ว่าสงสัยนะรู้ไปหมายเลข75ครับจิตเคยเห็นว่าเกือบทุกขณะจิตยกเว้นตอนพุทโธกับตอนเห็นมีแต่โลภะโทสะและโมหะเห็นแล้วอายไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบแต่ไม่อยากดูเอาอ่านใหม่ซิหลวงพ่อฟังประโยคแรกฟังไม่ออกครับจิตเคยเห็นว่าเกือบทุกขณะจิตยกเว้นตอนพุทโธกับตอนเห็นมีแต่โลภะเกิดทุกขณะจิตหมายถึงอะไรเกิดความทุกข์ทุกขณะหรือเปล่าหรือเห็นอยู่ทุกขณะถ้าเห็นอยู่ทุกขณะก็เห็นไปแล้วไงนะเห็นมีโลภะโทสะและโมหะเห็นแล้วอายไม่ชอบรู้ว่าไม่ชอบแต่ไม่อยากดูอ้าวอย่างนี้สิการที่เราเห็นสภาวะนะกิเลสอะไรผุดขึ้นมาแล้วเรารู้เราดูอะไรเนี่ยกิเลสอยู่ในสังขารขันธ์นะมันอยู่ในกองทุกข์ด้วยนะอยู่ในสังขารขันธ์อยู่ในตัวสมุทัยด้วยกิเลสบางตัวก็เป็นสมุทัยในตัวโลภตัวตัณหากิเลสบางอย่างก็อยู่ในกองทุกข์ทุกข์มีหน้าที่รู้สมุทัยมีหน้าที่ละงั้นอย่างเราขี้เกียจดูเนี่ยเราก็ดูไปดูตรงเข้าไปที่ความขี้เกียจนะมันไม่อยากดูไปที่ความไม่อยากเดี๋ยวมันก็ดับนะสภาวะอะไรเกิดขึ้นรู้มันตรงเข้าไปละเดี๋ยวมันก็ดับเหมือนกันหมดแหละขยันดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ผ่านดูทีแรกก็เห็นแต่ทุกข์มันก็เบื่อไม่อยากดูพอไม่อยากดูแล้วเลิกดูนี่เสียหายนะแต่ถ้าเห็นทุกข์แล้วก็ยังทนดูไปเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งจิตจะเป็นกลางตัวนั้นแหละที่มันจะข้ามทุกข์ได้มันจะพัฒนาจนมีปัญญาเป็นกลางต่อสภาวะทั้งหลายรวมทั้งเป็นกลางกับกิเลสด้วยนะถ้าได้เป็นกลางแล้วถึงจะพ้นทุกข์ได้ถ้ายังไม่เป็นกลางก็ยังทุกข์ต่อไป
อดทนเอาอย่าท้อแท้อย่าเลิกดูแต่ว่าอย่าไปเกลียดมันถ้าเกลียดให้รู้ว่าเกลียดเข้าใจว่าจิตรักดีเกลียดชั่วและไม่เป็นกลางถูกที่ก็รู้อยู่แล้วเนี่ยนะหลวงพ่อยังไม่ได้ฟังเลยไปอธิบายว่าจิตมันไม่เป็นกลางถูกแล้วนะดูไปทำในรูปแบบแล้วแต่ฟุ้งซ่านมากเหมือนไม่ก้าวหน้าแต่ก็ไม่ถอยหลังในชีวิตประจำวันเพราะเห็นความโลภบ่อยขึ้นความโกรธไม่น้อยลงดีแต่เห็นกิเลสได้ดีแต่เห็นทันคำถามคือนอกจากทำในรูปแบบไม่พอแล้วควรปฏิบัติอย่างไรถึงจะก้าวหน้าในชาตินี้คะอย่าโลภสิเนาะ โลภมันไม่ได้หรอกทำในรูปแบบทุกวันในชีวิตประจำวันนี้ก็รู้เท่าทันจิตตัวเองไปนะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตลอดเวลาไม่มีอะไรห้ามได้บังคับได้นะคอยรู้คอยดูไปช่วงไหนดูจิตไม่ออกก็ดูกายเห็นร่างกายทำงานร่างกายเคลื่อนไหวใจเป็นคนรู้สึกนะจนท้ายปัญญามันเกิดเห็นร่างกายก็ไม่ใช่ตัวเราที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะอย่าคิดเยอะคิดเยอะไปรู้ซื่อๆรู้ไปมีอะไรเกิดขึ้นก็รู้อันนั้นแหละหมายเลข104คนสุดท้ายครับเผลอไปเพ่งได้เร็วมากบางครั้งถ้าทำสมาธิจนได้ที่จะรู้สึกแยกออกมารู้ร่างกายไม่ปวดเมื่อยนั่งนิ่งแบบนี้เรียกว่ามานิ่งว่างๆมีความสุขข้างนอกหรือเปล่าครับขอหลวงพ่อแนะนำการปฏิบัติครับการแยกขันธ์เนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องแยกถึงขนาดที่ทำนี่หรอกนะแค่รู้สึกว่าร่างกายมันเป็นของถูกรู้อันนี้ก็แยกขันธ์แล้วละแต่ถ้าเรานั่งจิตรวมลงไปนะเห็นกายแยกไปต่างหากจิตตั้งมั่นก็ใช้ได้ไม่ได้เสียหายอะไรสมาธิดีๆมันก็จะเห็นแยกอย่างนั้นนะแต่ว่าพอมาอยู่ในชีวิตเนี่ยมันก็แค่เห็นว่าร่างกายที่กระดุกกระดิกเนี่ยมันถูกรู้ถูกดูมันไม่ใช่เราอย่างนี้ก็เรียกแยกเหมือนกันค่อยๆฝึกไปนะมุ่งมั่นมากไปนะภาวนาให้มันสบายๆไปไม่รีบร้อนว่าจะต้องได้โน้นได้นี้เมื่อนั้นเมื่อนี้ยิ่งอยากยิ่งช้าหลวงพ่อก็เคยเจอหลายคนนะมีคนหนึ่งภาวนามากับหลวงพ่อเลยเรียนเปี่ยวหลวงปู่ดูลด้วยกันเลยเรียนวันเดียวกันนะเขาไปบวชตลอดพรรษาเนี่ยทุ่มเทภาวนาหามรุ่งหามค่ำเลยนะหลวงพ่อเป็นโยมเนี่ยเช้าขึ้นมาก็ไปทำงานมีเวลาว่างก็ภาวนาหลวงพ่อเข้าใจเร็วกว่าเขาอีกเพราะเขาเนี่ยมุ่งมั่นมากเลยจนเครียดไปหมดจนออกพรรษานะก็รู้สึกใกล้เวลาศึกแล้วไม่ได้ทำไม่สำเร็จใจมันหมดความดิ้นรนมันก็เข้าใจขึ้นมาเพราะฉะนั้นใจยิ่งดิ้นมากก็ยิ่งเนิ่นช้านะแต่ดีกว่าเฉยแล้วไม่ดูนี่แย่ที่สุดละทีแรกดิ้นไว้ก่อนก็ยังดีกว่าเฉยแต่ดิ้นยังไงมันก็ไม่ได้มรรคผลหรอกแต่อาศัยการดิ้นนี่แหละมันก็ได้ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆศีลสมาธิปัญญาอะไรมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นดีค่อยๆฝึกไปอย่าอยากได้ผลเร็วนะมีจุดอ่อนอยู่ตรงนี้หน่อยเดียวอย่างอื่นก็ใช้ได้แล้วล่ะหมดแล้วหรือหมดแล้วก็เชิญ